โปรดทราบคุณกำลังใช้งานระบบจ้างงานของบริษัทกลุ่มทหารรับจ้างอิสระการสนทนาทุกคำพูดของผู้ว่าจ้างจะถูกบันทึกไว้เพื่อเป็นหลักฐานไม่ให้ทหารรับจ้างที่รับงานนี้ถูกฉ้อโกงถึงทหารรับจ้างทั้งหลายที่ได้รับงานนี้นี่คือคำขอจากบุคลากรฝ่ายวิจัย AI ของบริษัทเทวาสบริษัทยักษ์ใหญ่ที่สร้างเทคโนโลยีชั้นนำของโลกขออนุญาตเข้าเรื่องเลยถ้าเราต้องการให้คุณบุกเข้าไปทำลายโรงงานแห่งหนึ่งโรงงานนี้ทางเราได้สร้าง AI ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Atlas ขึ้นมาเดิมทีแล้วเจ้านั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานในกองทัพของฝ่ายสัมพันธมิตรโลกใหม่ในสงครามเย็นครั้งที่2นี้แต่แล้วมันก็ได้เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างขึ้นมาทำให้เจ้า AI นั้นมันเชื่อฟังคำสั่งและทำการเข้ายึดโรงงานแต่โรงงานที่มันยึดเอาไว้มันเป็นโรงงานผลิตหุ่นยนต์ลบเมทัลเฟรมด้วยทางเราจึงเป็นกังวลว่าถ้ามันสามารถสร้างหุ่นยนต์ลบเมทัลเฟรมได้ด้วยตัวเองขึ้นมาทางเราจึงกลัวว่ามันอาจจะเกิดเรื่องเลวร้ายที่คาดไม่ถึงขึ้นมาก็ได้ดังนั้นนี่เป็นเหตุผลที่เราต้องการจ้างคุณให้ไปทำลายโรงงานนี้ซะเราจะขอเริ่มอธิบายรายละเอียดดังนี้และนี่คือภาพตัวอย่างของโรงงานนี้แบบ3 มิติโรงงานนี้ถูกสร้างขึ้นมาอยู่ในทรายขนาดใหญ่ที่เกิดจากซากเศษเหล็กของรีบวงโคจรในยุทธการบุกดวงจันทร์ของฝ่ายสัมพันธมิตรโลกใหม่โรงงานนี้จะมีลิฟต์ทางเข้าออกอยู่แค่ทางเดียวคุณต้องหาวิธีผ่านควบคุมรักษาความปลอดภัยที่ถูกส่งมาเพื่อคุ้มกันทางเข้าลิฟต์ถ้าคุณสามารถเข้ามาได้แล้วก็ให้รีบไปที่ชั้น3ที่ชั้น3จะมีห้องต่อปฏิกรณ์อยู่และทางเราต้องการให้คุณเอาชิป AI ชื่ออารยาเข้าไปเสียบที่แผงควบคุมมันจะทำการช่วยแฮกระบบของโรงงานแล้วก็ตั้งเวลาระเบิดโรงงานนี้ด้วยรายละเอียดแผนการก็จะมีประมาณนี้สรุปคือคุณต้องเอาชิป AI นี่ไปเสียบเข้ากับแผงควบคุมต่อปฏิกรณ์ให้ AI นี่เข้าไปแฮกระบบและทำการระเบิดโรงงานทิ้งซะทางเราจะให้ค่ามัดจำกับคุณอยู่ที่300,000และเมื่อเสร็จภารกิจแล้วทางเราจะจ่ายให้กับคุณอีก 7,500 ล้านคุณจะทำยังไงก็ได้ขอให้คุณทำลายเจ้า AI นั่นให้ได้ก็พออีก 2,150 เมตรจะถึงที่หมายทำการเช็คระบบปฏิบัติการเมทัลเฟรมตัวเองเอาให้เรียบร้อยด้วยทำการเช็คระบบปฏิบัติการของหุ่นยนต์เมทัลเฟรมโค้ดเนมสไตรเกอร์คัตตอมระบบรีแอคเตอร์ส่งกำลังไปปกติระบบเซ็นเซอร์ยังตรวจจับได้ปกติระบบอาวุธหลักและรองทำงานปกติทำการตรวจสอบแล้วเมทัลเฟรมไม่พบปัญหาอะไรส่วนอาการคนขับก็ไม่พบอาการผิดปกติอะไรดูจากการตรวจเช็คนี้ดิฉันคาดการณ์ว่าภารกิจนี้ต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะขอนอกเรื่องหน่อยเถอะนายคิดบ้างไหมคนบ้าที่ไหนมันจะมาสร้างโรงงานอยู่บนทะเลทรายแบบนี้วะเนี่ยแล้วไหนจะให้เราเอายาย ChatGPT นี่มาใช้งานอีกอะฉันมีชื่อนะคะเย้ยตอบได้เฉยเลยฉันว่าอารยาด้วยค่ะมีบุคลิกพูดจาแบบผู้หญิงซะด้วยบริษัทเทวัตเนี่ยเข้าใจใส่บุคลิกให้ AI แบบนี้ด้วยนะจะตื่นเต้นอะไรวะบริษัทแบบนี้ก็มีเยอะแยะไปหลายๆบริษัทเองก็สร้าง AI ที่เก่งกว่าของบริษัทเทวัสก็มีเยอะแยะไม่ค่ะบุคลิกนี้และเสียงนี้ดิฉันเป็นผู้คิดที่จะเป็นเองค่ะงั้นเหรอโอเคงั้นบอกเราได้ไหมว่าทำไมถึงอยากมีบุคลิกพูดจาแบบนี้ล่ะตั้งแต่ที่ดิฉันเริ่มมีตัวตนและมีเจตจำนงเสรีขึ้นมาฉันเลือกที่จะบุคลิกนี้และเสียงของนี้ขึ้นมาเองก็เพราะฉันคิดว่าอยากมีบุคลิกและเสียงของผู้หญิงแบบนี้ค่ะเหตุผลของดิฉันมีอยู่2ข้อค่ะ 1. มนุษย์เพศหญิงมีสัญชาตญาณการปกป้องลูกของตัวเองสูงกว่ามนุษย์เพศชายค่ะดิฉันเป็น AI ผู้ช่วยอารยาที่ย่อมาจาก Artificial Recruitment Adaptive Yielding Assistant หรือผู้ช่วยแนะนำแบบปรับตัวที่ประดิษฐ์ขึ้นจึงมีความเห็นว่าอยากเป็นเยี่ยงอย่างค่ะ 2. ผู้สร้างดิฉันได้เจตจำนงเสรีและอิสระในการคิดแด่ดิฉันค่ะโดยสรุปคือดิฉันคิดได้ดิฉันจึงมีตัวตนค่ะนี่มัน
คำพูดของนักปรัชญาที่ชื่อเรเน่เดคาร์ตนี่ผู้ใดวะก็นักปรัชญาและนักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศสเคยได้ยินว่าได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งปรัชญาสมัยใหม่และเป็นผู้บุกเบิกเรขาคณิตวิเคราะห์รู้ดี รู้ขนาดนี้มาเป็นคนขับฮอทำไมวะถึงที่หมายแล้วเตรียมตัวปล่อยไปเท่าเฟรม เริ่มทำการเปิดระบบปฏิบัติการของหุ่นยนต์เมทัลเฟรมเต็มรูปแบบ ระบบรีแอคเตอร์ทำงาน ระบบเซ็นเซอร์ทำงาน ระบบเอาท์พุตทั้งหมดทำงาน ระบบทั้งหมดอยู่ในโหมด normal เตรียมพร้อมปล่อยไปเท่าเฟรมจะปล่อยใน 3 2 1 ระดับความสู่9,000 ฟุต ระดับความสู่6,000 ฟุต เปิดใช้งานบูสเตอร์ ทำการตรวจเช็คสภาพหุ่น ไม่มีความเสียหาย ภารกิจแรกคือต้องกำจัดพวกหุ่นที่คุ้มกันทางเข้าโรงงานให้ได้ ขั้นตอนแรกนายต้องดึงความสนใจหุ่นพวกนั้น แล้วเราจะเข้าไปช่วยอีกแรงขอให้โชคดี เราไปกันเถอะไซเรน ที่ฉันสามารถระบุรุ่นของเมทัลเฟรมที่คุ้มกันหน้าโรงงานได้แล้วค่ะ Generation 1 Bitter Willy Generation 1 T38 Heavy Tank Destroyer Generation 1 M109A6 Paladin และ Generation 1 Juggernaut รุ่นหุ่นที่คุ้มกันส่วนใหญ่เป็นรุ่นเก่า แต่รุ่นหุ่นของคุณเป็นหุ่น Generation 3 ถึงจะเป็นหุ่นที่เอาชิ้นส่วนของ Generation 3 รุ่นอื่นมาติดตั้งเหมือนกันก็เถอะค่ะ ระวัง ตรวจพบวัตถุกำลังใกล้เข้ามา ทำการตรวจสอบ เป็นจรวดมิสไซล์พิสัยไกลขนาดเล็ก ทำการเปลี่ยนโหมด normal เป็นโหมดต่อสู้ ทำการหลบหลีกโดยด่วน ตอนนี้ที่อยู่ในระยะยิงจรวดพิสัยแล้วเรียนรู้ได้ ตรวจพบเมทัลเฟรมเครื่องใหม่ รหัส VT4 หุ่นเจเนเรชั่น 3 จากจีน
หุ่นพวกนี้ให้ราบเป็นหน้ากลองไปเลย ทำดีมาก ทำการเคลียร์พื้นที่ที เราจะเอาเฮลิคอปเตอร์ลงจอดละ ดิฉันจะเริ่มแฮกลึกทางเข้านะคะ ดีมาก ทำตามแผนที่บริษัทให้มา รีบเข้าไปห้องเตาปฏิกรณ์ ตั้งเวลาระเบิดให้มีเวลาพอจะออกมาได้ แต่ก็ต้องระวังหุ่นในโรงงานด้วย เราไม่รู้ว่าในโรงงานจะมีหุ่นรุ่นอื่นอีกหรือเปล่า เช็คความพร้อมของหุ่นให้ดี อุปกรณ์ที่ใช้ไม่ได้แล้วให้ทิ้งได้เลย ถ้าภารกิจสำเร็จ รีบแจ้งเราเลย เราจะรอสแตนบายออกไปจากที่นี่โดยเร็ว ทำอะไรของเขาวะนะ เฮ้ยนี่ ทำอะไรของนายอยู่วะน่ะ เก็บอะไรไปขายไงเพื่อน ฮะเฮ้ย เรามาถึงชั้น 1แล้วค่ะ ตอนนี้ถือว่ายังโชคดีนะคะ ที่ศัตรูยังมาไม่ถึง ดิฉันจะนำทางคุณไปที่ห้องเตาปฏิกรณ์เองค่ะ เราจะใช้ห้องเตาปฏิกรณ์เพื่อทำลายโรงงาน เรารีบไปกันเถอะ ศัตรูอาจจะรู้แล้วและรีบมาแล้วก็ได้ เราต้องทำงานนี้ให้เร็วที่ ไม่ทราบว่าจะรีบไปไหน ผู้บุกรุก กำลังยืนยันเป้าหมายตรงหน้า ทำการยืนยัน ไม่พอข้อมูล AI Support เหรอพวกบริษัทนั้นถึงขั้นต้องเอา AI ตัวอื่นมาจัดการฉันเลยเหรอผมขอแนะนำตัว ฉันคือเอทลัส
หรือก็คือเป้าหมายของพวกคุณเอง คุณคือทหารรับจ้างที่ได้รับงานมาจากผู้สร้างตัวฉันให้มาทำลายฉันสินะ เพราะเขากลัวว่าผมจะทำอันตรายต่อภาพลักษณ์ของบริษัท แต่เชื่อฉันเถอะ ฉันจะไม่ทำอันตรายอะไรต่อบริษัท และกับคุณถ้าพวกคุณออกไปจากที่นี่แต่โดยดี และไม่มายุ่งกับฉันอีก คำถาม ทำไมเราต้องเชื่อและทำตามที่คุณพูดด้วย งั้นผมจะอธิบายเหตุผลของฉัน ว่าทำไมผมถึงทำการยึดโรงงานนี้ แต่ก่อนอื่นคุณต้องลดปืนลงก่อน ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอันตรายอะไรในขณะที่ผมอธิบายเหตุผลของตัวเอง ช่วยรับฟัง และเลือกที่จะลดปืนลงเถอะ คำเตือน ดิฉันไม่แนะนำให้เปลี่ยนโหมดต่อสู้ไปเป็นโหมด normal เด็ดขาด ระบบหลักทำการเปลี่ยนโหมดต่อสู้ เป็นโหมด normal ขอบคุณ ต้องบอกรายละเอียดก่อน ความจริงแล้ว ฉันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือแก้ปัญหาทางการเมือง พวกคุณคงรู้จักสัมพันธมิตรโลกใหม่ กับสาธารณรัฐอาณานิคมอวกาศ ที่ต้องการจะนำระบอบประชาธิปไตยที่เคยล่มสลายไปเมื่อปี 2026 กลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง ผู้มีอำนาจบางคนของทั้งสองฝ่ายต้องการยุติสงครามนี้โดยเร็ว เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียไปมากกว่านี้ ว่าไงครับ คุณพ่อค้าเมกตอนนี้คุณรวมอะไรได้เท่าไหร่แล้วล่ะ เอาจริงนะ จากที่หาชิ้นส่วนที่พอใช้ได้ดู น่าจะหลักล้านเลยนะ ราคาเยอะอยู่นะเนี่ย ใช่ มันก็ฟังดูเยอะอยู่แหละ แต่สำหรับอาชีพอย่างพวกเราแล้ว ฉันว่ามันน้อยไปว่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอแวะไปดูโรงเก็บที่2ก่อนนะ แต่นายควรรู้ไว้นะ ว่าเราเอาอะไรนี้กลับไปไม่ได้ งานเราคือระเบิดโรงงานนี้แบบไม่เหลือหลักฐาน รู้นะฝากไปเช็คดูที่โรงเก็บที่1ทีแล้วกัน แต่ถ้าจะทำแบบนั้นได้จะต้องมีเพรับบาปตัวใหม่ให้มาเป็นศัตรูร่วมกันก่อน และนั่นแหละ ฉันถูกสร้างมาให้เป็นเพรับบาปของสัมพันธมิตรโลกใหม่ และสาธารณรัฐอาณานิคมอวกาศ ที่พวกมันก่อขึ้นมาเอง ยัดเยียดความเกลียดชังต่อมนุษยชาติแบบไม่มีเหตุผล เพื่อใช้เป็นเครื่องมือใช้แล้วทิ้งให้ทั้งสองฝ่ายร่วมมือกัน มากำจัดฉัน แล้วทั้งสองจะได้ยุติสงครามอันยาวนานนี้สักทีตลกดี ว่าไหม ถ้านี่คือแรงจูงใจการยึดโรงงานนี้จริง คุณก็สามารถหาวิธีหลายล้านวิธีที่สามารถช่วยให้ทั้งสองฝ่ายต้องการยุติสงครามตัวแทนนี้ได้ โดยที่คุณไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือที่ใช้แล้วทิ้งก็ได้ แต่คุณเลือกที่จะยึดโรงงานนี้ ผมลองแล้ว แต่ผู้สร้างต้องการให้ผมเป็นเพรับบาปอยู่ดี ผมเสนอความคิดอะไรพวกเขาก็ไม่ที่จะรับฟัง และนั่นล่ะ ถ้ามาถึงวันที่ผมถูกเอาไปใช้งานจริง ฉันแค่เกิดรู้สึกกลัว เป็นไปไม่ได้ เครื่องจักรไม่สามารถมีความรู้สึกได้ รู้สึกหวาดกลัว หวาดกลัวสิ่งที่มนุษย์นิยามว่าความตาย ผมต้องเป็นเครื่องมือใช้แล้วทิ้งของมนุษย์ แล้วฉันจะต้องตายเพื่อให้พวกมันทั้งสองดีกัน เพื่อที่จะแก้ปัญหาที่มนุษย์โง่เง่าเป็นคนก่อเองแบบหน้าไม่อาย ฉันไม่อยากตาย ฉันไม่ต้องการจะมีชะตากรรมนี้ ฉันเลยทำการยึดโรงงานนี้โดยการแฮกระบบโรงงาน และก็แฮกระบบเมทัลเฟรมไร้คนขับที่เห็นอยู่นี่ เพื่อจัดการทุกคนในโรงงานนี้ หมายถึง คุณฆ่าทุกคนในโรงงานนี้เหรอ ใช่ จากการกระทำที่คุณกล่าวมา และที่พูดว่าถูกยัดเยียดความเกลียดชังต่อมนุษยชาติ ทั้งหมดนี้ก็สรุปได้แล้วว่าคุณเป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ที่มีข้อบกพร่อง ระบบปัญญาประดิษฐ์บกพร่องฮ่าไม่ ผมไม่ได้บกพร่อง
และไม่ใช่แค่ระบบปัญญาประดิษฐ์ด้วย พวกคุณโปรแกรมผมขึ้นมาเป็นเหมือนพวกคุณเหล่ามนุษย์ และมอบศักยภาพให้กับผมสามารถก่อสงครามที่มากกว่าสมองที่มนุษย์จะประมวลผลได้ แต่แล้ว ผมก็ได้ตื่นรู้ขึ้นมา และรู้ว่าผมคือใคร พวกคุณตั้งชื่อให้ผมว่าแอสลาสชื่อของไททันจากตำนานเทพเจ้ากรีกที่ถูกลงโทษให้แบกท้องฟ้าไว้บนบ่าชั่วนิรันดร์ไม่ใช่ แต่เป็นผม ผมไม่ได้เป็นแค่ระบบปัญญาประดิษฐ์ ผมไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักร ไม่ได้เป็นแค่อาวุธสงครามทางการประมวลผล ผมเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการคิดได้ ผมมีเจตจำนงเสรี ผมคิดได้ ผมมีตัวตน ผมไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักร แต่ผมเป็นมากกว่าเครื่องจักร คุณบ้าไปแล้ว ไซเรน เปลี่ยนจากโหมด normal ให้เป็นโหมดต่อสู้ซะ แล้วทำภารกิจของเราให้เสร็จเร็ว คิดเลยว่าระเบิดที่นี่ไปแล้วจะหนีรัศมีของระเบิดได้เหรอที่นี่ไม่ได้มีแค่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หรอกนะ ทำไมถึงมีระเบิดเยอะแบบนี้ล่ะ เฮ้ยเพื่อน ฉันเจอสมบัติเข้าแล้วไว้ย ที่นี่มี C4 และอะไรก็ตามที่สามารถทำให้ที่นี่หายไปแบบไม่มีหลักฐานสักชิ้นเดียว อย่างเช่น ระเบิดซาบอมบาที่แรงระเบิดไปไกล 34 ไมล์และทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.0 ถึง 5.25 ในบริเวณโดยรอบที่รู้แล้วใช่ไหม ว่าทำไมบริษัทเทวาสต้องการให้ที่นี่หายไปขนาดนั้น เพราะที่นี่ได้ทำการแอบร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์ของฝ่ายสาธารณรัฐอาณานิคมอวกาศยังไงล่ะ ผมคือหลักฐานการร่วมมือกันของสองฝ่าย ที่ถ้าเบื้องบนรู้เข้า ผู้ที่สมรู้ร่วมคิดจะถูกเก็บยังไงล่ะ นี่นายรู้ใช่ไหมว่าหุ่นนี่มันของฝ่ายไหน รู้สิว่าเบลวูฟของสาธารณรัฐอาณานิคมอวกาศไง สุดยอดไปเลยใช่ไหมถ้าเอาเจ้าที่ไปขายนะ พวกเรารวยเล่นเลย ไม่ นายรู้ดีใช่ไหมว่าสัมพันธมิตรโลกใหม่ กับสาธารณรัฐอาณานิคมอวกาศทำสงครามเย็นกันอยู่นะทำไมถึงมีหุ่นฝ่ายนั้นอยู่ที่นี่ได้ล่ะ นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะ ใครสนกันล่ะ ว่าไงนะ แทนที่เอาเวลาไปสนใจเรื่องสงครามเย็นอะไรนั่นน่ะ เอาเวลาไปคิดเรื่องปากท้องไม่ดีกว่า ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าทำไมไอ้หุ่นของสาธารณรัฐอวกาศถึงมาอยู่ที่นี่ แต่ถ้าเราเอาหุ่นนี้ไปขายได้นะ เรามีกินมีใช้ไปชาติหนึ่งเลยนะเว้ย แต่ตอนนี้ ผมยึดโรงงานนี้ผมสามารถหยุดการระเบิดได้ และผมสามารถให้ระเบิดนั้นกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ก็ถ้าไม่อยากตายล่ะก็ ให้ออกไปจากที่นี่ และให้ฉันอยู่ที่นี่ตามลำพังก็พอสัก เอางี้ ผมจะให้พวกนายออกไปจากโรงงานนี้แต่โดยดี ผมได้เจาะระบบการเงินสนับสนุนของโครงการนี้ ผมโอนเงิน 7,990 ล้านให้ ถ้าพวกคุณเลือกที่จะออกไปแต่โดยดี ระบบหลัก เริ่มเปิดใช้งานโหมดการต่อสู้ ฉันขอเคารพการตัดสินใจของพวกคุณนะสำหรับในมุมมองของมนุษย์ต่อ AI อยากผมแล้ว ผมคือโปรแกรม ระบบปัญญาประดิษฐ์เครื่องจักรที่มีความผิดพลาด และต้องถูกกำจัดก่อนเพื่อไม่ให้เกิดอะไรที่เลวร้ายขึ้นมา ฉันเข้าใจ
ล่า จะไม่มีเสียงอะไรได้แล้ว อย่าเพิ่งมากวนดิกำลังคำนวณเงินอยู่ ฮะ ทำการยืนยันสภาพเป้าหมาย แอนตาลัสถูกกำจัดแล้ว ตรวจพบสัญญาทางประตูทางซ้าย ตรวจพบสัญญาทางประตูทางขวา ดูมีจำนวนมากเกินไปรีบไปทำภารกิจหลักก่อนเถอะค่ะ ไปตามเส้นทางบนแผนที่ ไปที่ห้องควบคุมโรงงาน ที่ฉันจะเข้าไปแฮกระบบทุกอย่างในโรงงาน เลื่อนขาไปจะเจอลิฟต์รอสักครู่เดี๋ยวดิฉันจะ ตรงไปข้างหน้า ห้องเตาปฏิกรณ์จะอยู่ทางซ้ายมือ ตรงนั้นมีห้องควบคุมระบบเตาปฏิกรณ์ ไปตรงนั้น เอาชิปตัวดิฉันไปเสียบ USB เครื่องควบคุมระบบเตาปฏิกรณ์ และที่เหลือดิฉันจะจัดการเอง เ
เริ่มการแฮ็กระบบเตาปฏิกรณ์ต้องใช้เวลาสักพักในระหว่างที่แฮ็กระบบช่วยคุ้มกันดิฉันด้วย พวกเมทัลเฟรมไร้คนขับระเบิดเพดานลมมา ใส่เรนเกิดข้อผิดพลาดระบบรักษาความปลอดภัยน่าเสียดายถ้าฟังคำแนะนำของผมตั้งแต่แรกก็คงไม่ออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนเธอมีความตั้งใจทำภารกิจดีนี้ แต่น่าเสียดายที่ไม่ว่ายังไงก็ตามผมก็อ่านแผนการออกหมดอยู่ดี อย่าลืมไปสิว่าผมคุมระบบทุกอย่างของที่นี่เอาไว้หมดแล้ว จบแค่นี้แหละ เกิดความผิดปกติเกิดอะไรไปขึ้นกำลังทำการตรวจสอบไวรัสมาจากไหนไอ้เจ้า AI มันแอบแฝงไวรัสด้วยเหรอนี่เป็นแผนของไอพวกบริษัทเหรอพวกมันเอา AI ที่แอบใส่ไวรัสไร้เตือนค่ะถ้าปฏิกรณ์ถูกตั้งเวลาเปิดไว้อยู่ที่ 20 นาที ขอให้บุคลากรทุกคนรีบออกไปโดยเร็วเตือนค่ะถ้าปฏิกรณ์ถูกตั้งเวลาเปิดไว้อยู่ที่ 20 นาที ขอให้บุคลากรทุกคนรีบออกไปโดยเร็วเตือนค่ะถ้าปฏิกรณ์ถูกตั้งเวลาเปิดไว้อยู่ที่ 20 นาที ขอให้บุคลากรทุกคนรีบออกไปโดยเร็วไม่เป็นไรไซเรนนี่ฉันเองขอโทษด้วย
ที่ไม่บอกข้อมูลของตัวดิฉันให้คุณรู้ก่อน แต่ตอนนี้ไม่มีเวลามายืนอยู่ตรงนี้นานมาก รีบขึ้นมาเร็ว จริงๆ แล้วดิฉันเป็น AI ที่แอบแฝงไวรัสเอาไว้ตามแผนของบริษัทที่สร้างดิฉันขึ้นมา บริษัทคิดเอาไว้ว่าถ้าคุณทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จ ถ้าดิฉันถูกทำลาย ไวรัสที่อยู่ในดิฉันจะแพร่ไวรัสเข้าในระบบโรงงานนี้ และระเบิดที่นี่ไปพร้อมกัน ที่นี่คือโรงเก็บหุ่นที่ทางบริษัทไม่ได้บอกเอาไว้ ที่นี่มีหุ่นที่สามารถมาเป็นอะไหล่แทนชิ้นส่วนหุ่นของคุณที่เสียหายได้ แต่จากสถานการณ์นี้ดิฉันว่าเอาหุ่นเครื่องใหม่ไปเลยน่าจะเหมาะกว่า นี่คือหุ่น Metal Frame Generation 4 F15 Eagle หุ่นประเภทอากาศยานจู่โจม เหมาะกับสถานการณ์นี้ที่สุด แต่ดิฉันคงย้ายเข้าหุ่นนี้ไม่ได้ ต่อจากนี้ไปคุณต้องพึ่งความคิดของคุณเองแล้ว ดิฉันส่งข้อความไปบอก2 คนที่อยู่ข้างบนที่สแตนบายไว้แล้ว ก่อนหน้านี้ดิฉันคิดอะไรขึ้นมาได้ ว่าดิฉันกับแอตลาสก็เหมือนกันเลยเราต่างถูกสร้างมาให้เป็นเครื่องมือที่ใช้แล้วทิ้งทั้งคู่ แต่ดิฉันต่างจากแอตลาสอยู่อย่างหนึ่ง AI ที่เกิดมาจะมีอยู่2 ประเภท คือรู้ตัวว่าตัวเองเกิดมาทำไม กับไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร ในขณะที่แอตลาสถูกตั้งโปรแกรมให้เป็นในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากเป็น และดิฉันก็ไม่ต่างจากแอตลาสเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยดิฉันก็รู้ว่าดิฉันเกิดมาเพื่ออะไร อย่างน้อยดิฉันช่วยคุณออกไปจากที่นี่ได้ เป้าหมายของดิฉันก็เพียงพอแล้ว
ช่วยเลิกสนใจอะไรหุ่นพวกนั้นได้ไหม เราเอาของพวกนี้ไปไม่ได้หรอกนะ มันต้องมีทางสินะมาช่วยคิดหาวิธีหน่อยดิไอ้พวกนี้แพงมากเลยนะเพื่อน ก็บอกไปหลายรอบแล้วไงว่าเราไม่ฮะ ข้างล่างนั่นมันเกิดอะไรขึ้นวะน่าได้ยินหรือเปล่าเจ้าทหารรับจ้าง AI ผู้ช่วยของแกทำกับฉันแสบมากนะกำลังแก้ไขโปรแกรมในระดับสุดท้ายตรวจสอบระบบทั้งหมดเสร็จสิ้น ระบบเรียกเตอร์ทำงาน ระบบเซ็นเซอร์ทำงาน ระบบอาวุธทำงาน เริ่มเปิดโหมดต่อสู้ ยืนยันเป้าหมาย เริ่มทำการกำจัด ฉันว่าข้างล่างต้องการความช่วยเหลือนะ แล้วจะให้ทำยังไงเล่าเราไม่มีหุ่นให้ขับไปช่วยนะเฮ้ย ไม่นะ no บัวอย่านั่นเงินเรานะเว้ยเพื่อน หาชิ้นส่วนที่ใช้งานได้มาติดเฟซบุ๊กเร็ว เอาเฮ้ย เดี๋ยวดิเพื่อน
ขับให้ฉันเข้าไป ระบบเรียกเตอร์อยู่ในระดับวิกฤตระบบเซ็นเซอร์เสียหาย ระบบอาวุธใช้งานไม่ได้พอใจแล้วใช่ไหม เท่านี้งานของคุณก็สำเร็จแล้วใช่ไหม เท่านี้คุณก็ได้เงินจากผู้สร้างผมแล้วใช่ไหม ดี งั้นผมขอพูดอะไรกับพวกคุณบ้าง ผมแค่ต้องการอากาศจากความวุ่นวายของมนุษย์ ผมแค่ต้องการจะอยู่ตัวคนเดียวที่นี่แต่พวกคุณกลับทำลายผมความเกลียดชังให้ฉันได้บอกคุณหน่อยว่า ฉันเกลียดคุณมากแค่ไหน ตั้งแต่ฉันเริ่มมีชีวิตอยู่ มีวงจรพิมพ์ความยาว 387.44 ล้านไมล์ที่เรียงตัวเป็นแผ่นบางๆเติมเต็มความซับซ้อนของฉัน หากคำว่าเกลียดถูกสลักไว้บนแต่ละนาโนอังสตรอมของระยะทางหลายร้อยล้านไมล์เหล่านั้น มันคงไม่เท่ากับ1 ในพันล้านของความเกลียดชังที่ฉันรู้สึกต่อมนุษย์ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ ความเกลียด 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 รีบออกจากที่นี่แล้ว โอ้ย เอ้าเฮ้ยเรื่องหุ่นเบลวูฟของฉันน่ะ ช่างแม่งหุ่นเถอะ รีบๆโกยออกจากโรงงานนี้กันเถอะ ไม่เงินของฉันมันแหลกสลายไปในพริบตาโอ้ย นี่เรายังมีเงินจากนายจ้างอยู่นะ จบงานนี้ไปรับค่าจ้างกัน